แล้วผมจำไอ้เศษดินอยู่ตรงเลอะเสื้อเขาได้นี่ไงมีดราม่าด้วยเหรอสวัสดีครับผมมาริโอครับผมนิกกี้เน็ตฟิกครับ ชื่อคุณเหรอนิกกี้เน็ตฟิกเลยรู้หรือเปล่าครับวันนี้ Netflix ชวนมาทำอะไรเขาชวนมาดูหนังด้วยกันฮะแล้วก็มาเล่นเกมครับผมวัดกันว่าใครรู้เรื่อง Netflix มากกว่าปกตินี่ดูกับใครครับผมดูคนเดียวแล้วคุณนะครับนิกกี้แล้วแต่ช่วงนะผมสมัครไว้2ยูเซอร์ใหญ่เนี่ยผมสมัครไว้ดูได้4คนและอีกอันนึงสมัครไว้ทำไมสมัครให้เด็กครับเฮ้ยปกติมีปัญหากับการเลือกหนังใน Netflix ไหมครับมีปัญหานะครับนิกกี้มีปัญหายังไงครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเยอะมากแล้วก็เลือกไม่ถูกบางทีแบบเรื่องนี้ก็อยากดูเรื่องนี้ก็น่าสนใจเลือกไม่ถูกแต่ผมดูตามเทรนนะพอเข้ามาปุ๊บขึ้นอันดับ1ปุ๊บผมก็ดูซ้ำเลยใช่แล้วบางทีเขาจะมีเทรนดิ้งในไทยด้วยนะถูกต้องแม่ทำเซียนขนาดนี้ยังเลือกไม่ได้กันอีกเหรองั้นวันนี้เราจะชวนพวกเขามาเลือกจนกว่าจะได้เรื่องไปเลยพอกันทีกับการกวาดตาดูหน้าปก100เรื่องแต่ก็ยังเลือกไม่ได้ถอนหายใจแล้วเข้านอนแบบค้างๆคาๆเพราะวันนี้เราจะมาทำให้การเลือกหนังมันสนุกกว่าที่เคย Netflix Now Deciding เลือกจนได้เรื่องรายการที่จะเปลี่ยนการเลือกให้เป็นการเล่นแล้วการเลือกหนังของคุณต่อจากนี้จะไม่จบด้วยการนอนดีกว่าอีกต่อไปกติกาของเราวันนี้โอและนิกกี้จะต้องเล่นเกมทายปกหนังหรือซีรีส์ Netflix ด้วยกันทั้งหมด3เกมตอบถูก1เกมรับพ็อปคอร์น1กล่องถ้าชนะ2ใน3เกมขึ้นไปก็ได้เรื่องที่อยากดูด้วยกันไปเลยทั้งคู่อยากได้เรื่องแบบไหนกันครับขอคีย์เวิร์ดมาสัก3คำหน่อยเยอรมันครับเพราะอะไรครับผมลูกครึ่งเยอรมันไทยชุดแดงทำไมผมว่าคุณใส่ชุดแดงไงผมก็เลือกชุดแดงอีกสักอันหนึ่งคุณเลือกดีกว่า based on true story เท่าเลยเราคุณชอบหนังอะไรที่ทำมาจากเรื่องจริงเหรอเหมือนหนังเล่าไง low season อันนั้นก็ทำมาจากเรื่องจริงใช่มาดูกันสิครับว่ามาริโอและนิกกี้จะได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องต้องได้เรื่องดิครับก็มาดิครับเกมแรก Netflix Plot Twist คิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรกติกาเกมแรกเราจะให้ทั้งคู่ดูภาพหน้าปกปริศนาแล้วช่วยกันทายหน่อยสิว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับอะไรโดยเลือกคีย์เวิร์ดที่ถูกต้องออกมา3คำถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมการ์ตูนอันเนี้ยมันไม่มีให้เลือกเลยผมว่าผจญภัยมีแน่สารคดีท่องเที่ยวต้องมาไม่มีผจญภัยมันอาจจะไปเที่ยวไอ้นิกเอาชีวิตรอดคุณว่ามีแม่นี้ผมว่ามันต้องแบบท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ก็ผจญภัยผมว่ามีแล้วก็ไม่น่าใช่ทหารด้วยคุณเลือก2อันผมเอาอันเดียวพอผมเอาสารคดีท่องเที่ยวผมเอาจากข้างล่างขึ้นมาแล้วผมเอาชีวิตรอดไปผมขอผจญภัยและคำตอบที่ถูกก็คือเฮ้ยมีดราม่าด้วยเหรอโอ้ยแค่แล้วนี่คนอยู่ฮยอนบินไงคุณดูป่ะฮยอนบินดูผมดูตอนแรกตอนเดียวและเรื่องที่ถูกต้องก็คือ Crash Landing on You เรื่องราวของลูกสาวนักธุรกิจผู้ร่ำรวยในเกาหลีใต้ที่เล่นเครื่องร่อนแล้วเกิดอุบัติเหตุไปลงจอดในเกาหลีเหนือทำให้พบกับผู้กองหนุ่มที่คอยช่วยเหลือเธอและความรักข้ามพรมแดนครั้งนี้จะจบลงยังไงล่ะเนี่ยไปติดตามดูแล้วกันเฮ้ยไม่ผิดโอ้ผิดหมดเลยเนี่ยเราถูกหมดนะเมื่อกี้เราตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกไงใช่แล้วบ้าบอเราตอบผิดสรุปคะแนนเกมแรกมาริโอและนิกกี้ไม่ได้นะครับเกมที่2 Netflix Odd One Out เรื่องไหนไม่เข้าพวกในเกมนี้เราจะมีหน้าปกให้โอและนิกกี้ทั้งหมด5เรื่องทั้ง2คนต้องช่วยกันเลือกว่าเรื่องไหนไม่เกี่ยวกับการเดินทางถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมอันแรกโลซีซั่นฮะโลซีซั่นอันนี้มาริโอเล่นกับน้องพลอยครับเล่นกับคุณด้วยครับตัดทิ้งเลยนะนี่นะมันเกี่ยวกับการเดินทางแน่นอนโอเคแต่เรื่อง3นี่ดูเป็นสารคดีการเดินทางนี่คืออะไรพี่มีการนั่งรถไปเหรอถ้าอยู่กับที่ไม่เรียกว่าเดินทางใช่ไหมฮะอันนี้ตกปลาถามทำไมอันนี้อันที่3นี่แค่ตกปลานะอันนี้ไม่ได้เดินทางนะแต่อันที่2เนี่ยมีเพื่อนไปทะเลแน่เนี่ยอันที่4คุณรู้ป่ะผมไม่รู้เลยการ์ตูนเรื่องนี้ผมไม่เคยดูเลยเดินทางโดยเถาวัลย์บ้าบอคุณดูนี่มีเถาวัลย์เห็นป่ะแล้วก็มีเพื่อนคู่ใจเป็นลิงเห็นป่ะไปเที่ยวป่าด้วยกันนี่ท่องป่าอันที่5อันนี้มีแบ็คแพ็คแต่อาจจะหลอกผมว่ามีหลอกอันคิดว่าไม่ใช่นะ3กับ5คุณเลือกตัด1อันมาริโอเมาเลอร์คุณเลือก5และคำตอบที่ถูกต้องก็คือถูกต้องนะครับถูกนี่ไงเห็นป่ะผมวางเกมให้คุณแน่นอนจริงเรื่องที่เฉลยก็คือ A Korean Odyssey ตำนานไซอิ๋วแบบใหม่ที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางแต่เกี่ยวกับหญิงสาวที่มองเห็นพูดผีปีศาจและเทพที่คอยช่วยเหลือเธอส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ Low Season หนังการเดินทางของคนโสด Together รายการเดินทางทำภารกิจ You vs Y สารคดีเดินทาง Interactive และเรื่องที่ 4 Dora the Explorer การ์ตูนเดินทางผจญภัยเคยดูเรื่องไหนแล้วเกิดแรงบันดาลใจจนอยากเดินทางไหมครับอินเดียนาโจนส์ผมดูแล้วผมอยากจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปเอาเพชรอะไปเอาหินในเรื่องเอาหิน ผมชอบนี่ The Godfather ผมดูแล้วผมอยากผจญภัยนะเพราะในเรื่องเนี่ยล่องมาจากอิตาลีไปอเมริกาอยากเป็นมาเฟียครับอยากเป็นมาเฟียครับผมแล้วมีเรื่องอะไรที่อยากดูแล้วไม่ได้ดูบ้างอิตาวัน
อีแจวันคลาส ยับ ดีอันนี้ผมดูแล้วเรื่องเกี่ยวกับมีแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ แล้วคุณนะครับมีอะไรที่อยากดูตอนนี้ มีแต่ดูแล้วแต่ยังดูไม่จบ It's okay not be okay ชอบมากนางเอกสวยคุณไปดูดินางเอกน่ารักเลย โอเค งั้นข้อต่อไปรับรองว่าทั้งสองคนนี้ต้องได้ดูแน่นอน เกมสุดท้าย Netflix Where Are We ไหนหาเรื่องพวกเราสิ ก่อนจะเล่นเกมสุดท้ายต้องบอกเลยว่ามาริโอและนิกกี้เนี่ยมีผลงานให้เราดูใน Netflix เยอะมากนะครับ ยิ่งของมาริโอเนี่ยเยอะถึง 12 เรื่องเลยทีเดียว งั้นวันนี้เราจะขอยกเรื่อง Low Season สุขสันต์วันโสดที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน มาทดสอบพวกเขากันดีกว่า อยากให้ทั้งคู่ช่วยเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยแต่ต้องเล่าภายใน 20 วินะ มาริโอ อ้าวโยนให้กูเลย เดี๋ยวคุณต้องเล่าแล้วคุณเป็นพระเอกแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม ในเรื่องครับก็คือพุทธเนี่ยพุทธเป็นคนที่เขียนบทนะครับแล้วก็วันหนึ่งเขาต้องเขียนบทหนังผี แล้วพอดีอกหักกับแฟนที่เป็นผู้กำกับเขาก็เลยเดินทางไปที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งที่เขาไปเป็นประจำแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาดันเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาเห็นวิญญาณก็เลยเฮ้ยอ๋อเลยคนนี้เป็นอินสปิเรชันในการเขียนบทเราเลยก็เลยอยากจะรู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นครับผม โอ้โหแม่คุณพูดเก่งอ่ะพูดแล้วอยากดูเลย กติกา เรามีหน้าปกหนังให้ทั้งหมด 9 เรื่อง โดยจะมี 3 เรื่องที่เป็นหน้าปก low season แล้วทั้ง 2 คนจะต้องช่วยกันหาให้เจอ ถ้าพร้อมแล้ว ไป ว่าอันไหนเป็นของเราเหรอ อันไอเบอร์ 4ไม่ใช่อันนั้นผมจำคุณได้รักแห่งสยาม ใช่ ผมจำทรงผมคุณได้ อันแรกนี่คือ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก น้องน้ำแล้วไม่ใช่แล้ว ใช่ ใบเฟิร์นแล้ว อันที่2เนี่ยคุณแผนฟ้าฟื้น อันที่6เนี่ยสารแหน10 ล้อ อันที่8อ่ะอันที่8เนี่ยโลซีซั่นนะแล้วก็ จำได้นะ อันที่3นี่ก็รักแห่งนะอันนี้เหมือนเอ้ยไม่ใช่ว่ะอันที่3นี่โลซีซั่นนะนางเอกกำลังคุยอยู่กับแฟนเขาแล้วก็อันที่5นี่น้องพลอยนะผมจำ ผ แว่ ม น จำไม่ได้ผมจำไอ้เศษดินอยู่ตรงเลอะเสื้อเขาได้อันที่7นี่ผมเป็นในนี่แล้วหมอยาแล้วทองเอกแล้วเนี่ย หมอยาท่าฉลง ใช่ชัวร์เลยนะ3ด้วยแน่นอนเลย นี่ 5ต้องมา น่าน่ะ น้องพลอยแน่ นั่นแหละ ๆ8เนี่ยเห็นแขนขวาเป็นของใครนะคุณจำได้ไหมนั่นน่ะคนที่คุณจีบเขาทั้งวันน่ะ แขวน แขวนอะไร แขน แขนขวานี่แฟนผมนะ เอ้ยใคร โปตะโกนรัตน์นี่ ต้องตอบแล้วครับ 3ครับ5ครับแล้วก็8ครับ มั่นใจครับ มั่นใจ 100% และคำตอบที่ถูกก็คือ ถูกต้องนะครับ เฮ้ยมาอีก มาแล้วเนี่ย โอ้โห หนังเยอะขนาดนี้ งั้นชวนแฟนๆ มาดูกันให้ครบหน่อยครับ ก็ฝากหนังของผมด้วยนะครับใน Netflix มีตั้งแต่เรื่องแรกที่ผมเล่นในชีวิตเลยครับรักแห่งสยามมีจนใหม่ล่าสุดคือสุขสันต์วันโสดอย่าลืมไปติดตามกันด้วยครับ ถ้าเกิดอยากดูที่ผมอยู่กับมาริโอนะครับก็โลซีซั่นนะครับผมกับต่อธนภพหัวใจศิลา ถ้าผมกับโน้ตอุดมแดดดี้จำเป็นนี่ และแล้ววันนี้มาริโอและนิกกี้ก็เลือกกันจนได้เรื่องเลยครับ และเรื่องที่ 2 คนนี้จะไปดูด้วยกันก็คือ เรื่องฟลอยด์ครับ อ๋อฟอยนัตพงษ์ที่เล่นเรื่องพี่มาก คนละฟอยคนละฟอย ฟรอยด์เป็นซีรีส์ทริลเลอร์แนวสืบสวนสัญชาติเยอรมัน based on true story ของซิกมันฟรอยด์นักจิตวิทยาที่ต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมปริศนา เรื่องนี้เราจะได้เห็นวิธีการสืบสวนและการสะกดจิตของฟรอยด์เพื่อดำดิ่งเข้าไปตามหาแรงจูงใจของฆาตกร โอ้โหลึกจัด โคตรโหดโทษนะครับพี่บอกว่าอันนี้มีเบสออนทรูมีเยอรมันแล้วชุดแดงอะครับอยู่ไหนอะครับชุดแดงอะ เอาไม่เห็นเลือดบนเสื้อนะครับ อ๋อเลือดเปรียบเสมือนชุดแดงแดงจากเลือด ถึงตอนเลือกหนังมันจะเป็นงงแค่ไหน แต่สุดท้ายแค่ได้เลือกก็สนุกแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้เพื่อนรักผมอยากดูอะเรื่องเนี้ย ได้เลยนิกกี้เพื่อนเลิฟได้เรื่องแล้วมาเรา เฮ้ยอะไรเนี่ยบ้าไปแล้วโอ้มาแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนมาแล้วตอนนี้จะมาแล้วเพื่อนโอ้ย นี่แกตีนกู ทำไมอะ เหยียบตีนกู